สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องน้องหยกโมบายค่ะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ Samsung A03 นะคะการติดก็ตามนี้เลยตามทำไมถึงเปลี่ยนให้ดูก็คือหยกอยากจะแนะนำว่าสมมติว่าถ้าใครใช้รุ่นนี้เนาะมี A03 A03S A02 นะคะจะคล้ายๆกันแล้วก็ A52 5G นะคะ A22 ไม่ใช่ A52 A22 5G พวกที่แบตเตอรี่บวมๆอย่างนี้นะคะสังเกตเนี่ยหลังมันจะนูนมากๆเลยเนี่ยเห็นไหมคะรู้จะดูยังไงไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสเห็นหรือเปล่าเนาะมันนูนมากเห็นไหมตรงเลนเนี่ยแยกกันแล้วคือที่ว่าถ้ารู้สึกว่าบวมปุ๊บเนี่ยอยากให้รีบเปลี่ยนเลยเพราะว่าอะไรทำไมถึงรีบเปลี่ยนเดี๋ยวหยกจะแกะให้ดูว่าทำไมมันถึงได้เสียเนาะถ้าแบตบวมมากๆจะมีอะไรผลอะไรตามมาเดี๋ยวหยกจะให้ดูของลูกค้าเจ้านี้อันนี้คือของลูกค้าส่งมาจากในเพจนะคะคือแบตเตอรี่มันบวมแล้วมันจะเกิดผลอะไรกับหน้าจอเราบางทีบางคนเขาบอกว่าเอ้าแค่แบตเสียแบตบวมไม่น่าจะเกี่ยวกับจอนะคะคือเกี่ยวเต็มเลยเนาะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างคือแบตมันบวมแล้วก็มันก็จะดึงลังทุกอย่างไปหมดเลยเนาะเพราะว่าแพรจอแพรชาร์จระหว่างบอร์ดบนบอร์ดล่างนะคะมันพ่วงกันแล้วทีเนี้ยแบตมันอยู่ข้างบนแบตพอแบตมันบวมปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้พวกซ็อกเก็ตพวกเนี้ยขนาดเราใส่น็อตไว้นะพวกนี้ฉีกหมดเลยเห็นไหมคะไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสเห็นป่ะนี่อันนี้ค่ะตรงเนี้ยคือซ็อกเก็ตแตกหมดแล้วถ้าไม่แตกมันก็จะสมบูรณ์แบบนี้แบบข้างนี้นะคะนี่อันนี้นะคะอันนี้คือไม่แตกแต่ตัวเนี้ยคือที่ล็อกแตกหมดเลยที่มันแตกเพราะว่าเนี่ยแบตมันบวมอันนี้คือมันยุบลงมาหน่อยนึงเพราะว่าเขาฝาหลังออกตอนที่ยังไม่คลายฝาหลังออกคือมันเป่งมันบวมมากๆพอบวมมากมันก็จะชาร์จไม่ได้พอชาร์จพอไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะหลุดขาดได้ง่ายนะคะตัวนี้ต้องหาซ็อกเก็ตนี่มาเปลี่ยนไม่งั้นก็คือชาร์จไม่ได้เพราะเป็นแพรชุดเนี้ยที่จะต่อมากระตูดนะคะก็เลยว่าถ้ารู้สึกว่าอันเนี้ยบวมปุ๊บให้เปลี่ยนเลยแต่เครื่องยังเล่นใช้งานได้ทุกอย่างปกตินะเดี๋ยวหยกจะให้ดูตัวเครื่องคือยังใช้งานทุกอย่างได้ปกติชาร์จได้ก็คือแบตก็ไม่หมดเร็วแต่ว่ามันบวมนะคะนี่จะให้ดูนะคะมุมตรงมือหยกเนี่ยตรงนี้นะคะนี่มันบวมจนแบบคือเลนก็คือเป็นรูเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมคะอันนี้คือบวมมากๆแล้วนะคะถ้าบวมเราจะสังเกตยังไงสังเกตฝาหลังมันนูนๆเนี่ยตรงเนี้ยปกติมันจะต้องเรียบนะนี่เห็นไหมคะนูนมากๆเลยอันนี้ก่อนที่จะแกะก็เอาถาดซิมออกก่อนเนาะหยกจะมาดูว่ามันบวมมากขนาดไหนนี่นะคะบางเครื่องเนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่ใส่น็อตเนี่ยก็คือถ้าถอดน็อตปุ๊บเนี่ยมันดีดเลยอันนี้ไม่มีน็อตเนี่ยเราเอาฝาหลังออกแล้วจะเป็นยังไงกับจอเนาะเราต้องมาดูว่าเพมันจะดันขึ้นมาอีกหรือเปล่าตัวแบตเตอรี่อะถ้าบวมมากๆก็เสี่ยงบางทีเครื่องมาติดปกติแต่เราเอาฝาหลังออกแบตมันบวมได้อีกมันก็จะเสี่ยงที่จะทำให้แพรจอมีปัญหาได้นะคะเพราะตอนแรกก็แค่เปลี่ยนแบตว่าจะไม่ถ่ายให้ดูก็เลยว่าถ่ายไว้เตือนกันหน่อยเนาะเพราะว่ารุ่นพวกนี้แบตอาจจะเก็บไฟใช้งานได้ดีอยู่แต่ว่ามันแบตมันบวมไงบวมก็จะอันตรายอย่างนี้เห็นไหมคะนี่ถ้าบวมมากๆนี่จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามากกว่านี้นี่แพรมันเริ่มตึงแล้วนะอันนี้คือแพรตัวนี้ตึงแล้วเดี๋ยวโยกกับแพรสแกนลายนิ้วมือออกก่อนเนาะเอาแพรออกมาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะอันเนี้ยกำลังตึงแล้วอีกนิดเดียวพวกนี้ฉีกแน่ๆนะคะนี่อันนี้คือบางรุ่นเนี่ยโอ้โหคลายน็อตมาคือเด้งมาเลยอันนี้ยังยืดหยุ่นได้นิดนึงเนี่ยเพราะมันบวมมากๆมันก็จะทำให้แพรพวกนี้มีปัญหานะคะนี่เราก็มาแกะเปลี่ยนนี่เห็นไหมคะบวมแบบหนากว่าเครื่องอ่ะนี่นะคะโอเคนี่ถ่ายให้ดูแล้วเดี๋ยวหยกก็จะได้มาเปลี่ยนแบตเตอรี่เลยนะคะตัวนี้จะใส่ได้หลายรุ่นอยู่ A03S A03 A02S A22 5G นะคะแบตเตอรี่ตัวเดียวกันนะใส่ด้วยกันนะคะนี่จะใช้เป็นงานนี้นะคะเป็นงานมก.เนาะประกัน6เดือนนี่นะคะใส่ได้หลายรุ่นเลยอันนี้ดูเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่เลยนะคะรุ่นนี้แบตเตอรี่ไม่มีที่ดึงแบตเนาะปกติจะมีเส้นกาวให้ดึงอันนี้ไม่มีก็ต้องไล่งัดออกแต่เวลางัดก็ต้องเบาๆนะคะเพราะว่าแบตพวกนี้มันพองมันสามารถไอ้นี่ได้นะมันรั่วได้นะต้องค่อยๆแงะออก
ถ้าเป็นไปได้ให้ใช้เป็นพวกพลาสติกนะถ้าใครที่แบบไม่ค่อยถนัดนะเพราะไปเจาะถุงแบตรั่วเนี่ยโอ้เดี๋ยวแบตมันฟู่เอาอันตรายนะคะมันติดกาวไว้อยู่แต่ว่ามันไม่มีมุมให้ดึงเนาะถ้ามันมีที่ดึงให้เรามันก็จะง่ายกว่านี้อยู่มันมีกาวอยู่ถ้าปกติเหมือน iPhone มันจะมีมุมโผล่มาแล้วให้เราดึงได้นี่ไม่มีที่โผล่ใช้ฝั่งนี้ช่วยเพราะว่ามันดึงมาไอ้นี่แล้วค่อนละถ้าเราดึงฝั่งเดียวกันหมดจะทำให้ตัวไอ้นี่ฉีกได้ง่ายเพราะเมื่อกี้เราเลยมาถึงค่อนนี้แล้วก็เลยมาดึงอีกมุมหนึ่งถ้ามันมีที่ดึงเหมือน Oppo Vivo มันก็จะถอดง่ายกว่านี้นะ Samsung มีที่ดึงเป็นบางรุ่นติดเส้นกาวเฉยนี่ค่ะบวมมากเลยแต่ว่าตัวแบตเตอรี่ไส้ในยังแข็งอยู่นะไม่เสื่อมนะอย่างเงี้ยยังใช้งานได้อยู่แต่ว่าเนี่ยตรงที่ว่ามันบวมและทำให้มันอันตรายต่อแพรจอแพรชาร์จเราเนี่ยแหละมันก็เลยต้องได้ถอดเปลี่ยนเนาะนี่เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่แบตเตอรี่ใหม่ก็เสริมกาวให้เขานิดนึงเนาะกันแบตขยับนะคะแต่ให้หลุดไหมไม่หลุดหรอกเพราะว่ามันใส่น็อตอยู่มันมีน็อตยึดเนาะมันก็จะแน่นอยู่นี่ก็ใส่แบตใส่กาวมาหน่อยนึงนี่ค่ะเป็นกาวสองหน้าทั่วไปนะคะไม่ถึงกับต้องใช้กาวช้างกาวร้อนนะอันนี้จะเป็นแพรจอนะคะรุ่นนี้ก็เวลาใส่ก็ระวังหน่อยนะคะเพราะว่าแพรจอมันมีพ่วงมีแพรอีกมุมหนึ่งอยู่ที่ในจอเดียวกันเพราะว่ามันพ่วงกับชาร์จด้วยใส่ไม่ดีใส่ไม่แน่นเนี่ยจะจอไม่ติดชาร์จไม่ได้นะคะใส่แพรแบตค่ะใส่แล้วลองเปิดดูซิว่าติดหรือเปล่านี่ค่ะทีนี้เราก็มาใส่น็อตเลยนะคะตัวนี้ก็คือมีฝาหลังมีปุ่มสแกนก็ต้องใส่ปุ่มสแกนก่อนนี่นะคะแล้วก็ใส่ที่ล็อกขั้วเนี่ยแบตก็จะเรียบลงสนิทแล้วเมื่อกี้แบบบวมล้นขึ้นมาเลยทีนี้เราก็มาใส่น็อตเลยเวลาจะประกบฝาหลังก็สังเกตดีๆนะคะว่าแพรสัญญาณลงร่องดีปกติหรือยังเพราะเวลาเราใส่ฝาหลังเดี๋ยวมันจะไปทับเอานะคะทีนี้หลังจากถอดแบตเปลี่ยนแล้วมาดูว่าฝาหลังเราเรียบหรือยังเนาะนี่ค่ะเมื่อกี้คือบวมแบบล้นเลนขึ้นมาเลยนะคะนี่ค่ะเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะโอเคแค่นี้โทรศัพท์เราก็ใช้ได้อีกยาวเนาะดีกว่าทนใช้แบบบวมๆแล้วให้แพรจอขาดแบตเตอรี่ฉีกอย่างเงี้ยมันก็จะใช้งานไม่ได้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านแล้วก็ช่องทาง YouTube ของร้านน้องหยกโมบายด้วยนะคะสวัสดีค่ะ